ลิปนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองผมเริ่มดูอาการแล้วมันไม่ใช่แค่เหล้าอย่างเดียวเพราะตอนนั้นต้องยอมรับนะครับผมเองก็ยอมรับเหมือนกันว่าในค่ายผมมีช่วงหนึ่งอะนักมวยหลายคนติดยาเสพติดเยอะวันนั้นผมจับตรวจทุกคนคือเทรนเนอร์ก็ตรวจด้วยทุกคนตรวจด้วยเซอร์ไพรส์ก็ไม่พบฉี่สีม่วงผมก็เลยมันไม่ได้แค่เหล้าอย่างเดียวนี่ว่าแล้วผมก็เอาแฟนเขามาอยู่ที่นี่ด้วยนะตอนนั้นน่ะใช่ปะใช่ครับผมทำงานเป็นแม่บ้านเพราะว่าอยากให้เขามีรายได้มากขึ้นก็เอาแฟนเขามาอยู่ด้วยเอาตัวเขามาอยู่ด้วยเขาทำงานเป็นเทรนเนอร์แฟนเขาทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่ค่ายนี่แหละนะครับก็ทำด้วยกัน2คนแฟนเขาก็ไม่รู้จับได้ครั้งแรกบอกให้เลิกนะครับเลิกไหมไม่เลิก ทำไมวะตอนนั้นถามจริงเพราะอะไรวะถ้าไม่กินเหล้ามันก็ไม่อยากครับแต่พอได้กินเหล้าแล้วมันก็นึกอยากไปหามันอีกแพ้ใจของตัวเองก็แอบดูเรื่อยๆใช่ครับมีแฟนก็ไม่รู้แฟนก็คิดว่าเสียจับได้ก็คิดว่าผมจะเลิกคงจะทำงานต่อครับจับได้อีกก็เสียคงจะไม่เอาทำงานใช่ไหมครับแฟนผมก็คิดว่าจะเลิกสุดท้ายผมก็ไม่เลิกแล้วผมไม่ได้จับได้ครั้งเดียวนะจับได้ครั้งที่2ผมก็ไม่รู้ทำยังไงนะบอกให้เลิกก็ไม่ยอมเลิกผมก็เลยคิดวิธีการของผมก็คือ ให้มันเนี่ยไปสาบานที่วัดพระแก้วใช่ป่ะครั้งที่2ใช่ครับไปคล้องกับนักมวยคนที่ติดนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อหรอกว่าใครบ้างแต่เนี่ยหลักๆคือต้องพาน้องไปสาบานที่วัดพระแก้วแล้วถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้ดูว่าสาบานแล้วไปไหมไปครับไปสาบานว่าไงจะเลิกยาเสพติดถ้าไม่เลิกขอให้มีอันเป็นไปครับภายใน3 วัน7 วันใช่ครับก็เลิกอยู่ช่วงแล้วก็พอเลิกอยู่ช่วงหนึ่งครับด้วยความกลัวในคำสาบานสุดท้ายแล้วครับรวมตัวกันครับไปขอแก้คำสาบานมันอยากจะดูดแล้วตอนมันกลัวตายคนอยากจะดูดแต่กลัวตายไม่รู้ทำยังไงก็เลยไปที่วัดพระแก้วเหมือนเดิมแล้วก็ไปขอว่าไอ้สิ่งที่ผมสาบานไปขอยกเลิกนะครับใช่ป่ะใช่ครับคิดได้ไงวะถ้าไม่ไปขอขมาเนี่ยไปขอคืนคำนี่ถ้าเราสูดไปเล่นไปถ้ามันมีอันเป็นไปแสดงว่าเราผิดต่อคำสาบานเราก็ต้องไปขอถอนคำสาบานแล้วสุดท้ายก็ไม่พอไปขอถอนคำสาบานเสร็จปุ๊บก็กลับมาดูดใหม่ครับโดยที่แอบดูดแต่นั้นแฟนรู้แล้วนะใช่ครับเริ่มไม่ค่อยหลับไม่นอนครับเริ่มดูอาการออกแล้วใช่แฟนก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แฟนจะกลับบ้านก็บอกว่าอยู่ไปก็ไม่มีอะไรหรอกผมก็เลยคิดหนักเดี๋ยวเสียก็บอกว่าเดี๋ยวเสียก็จับได้อีกทีนี้จะอายเขาไหมแฟนเขาบอกผมก็บอกว่าอายก็หยุดไปอีกพักหนึ่งก็กลับมาอีกเสียถามว่าจูได้ไปยุ่งกับมันอีกไหมเสียก็ผมก็บอกว่ายุ่งครับทำไมถึงยอมรับวันนั้นไม่ต้องตรวจฉี่ไม่ต้องอะไรทำไมวันนั้นถึงยอมรับว่าเสียมองครั้งเดียวก็รู้แล้วครับผมก็แล้วสภาพผมก็นั่นด้วยครับคือผมเนี่ยอยู่กับพวกนี้มาจนสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยสามารถเป็นตำรวจปปสได้เลยใช่ครับจริงๆนะดูอาการเนี่ยผมรู้เลยว่าใครเล่นยาไม่เล่นยานักมวยมาสภาพไหนเนี่ยผมรู้เลยว่ากลับบ้านไปทำอะไรมาแล้วเนี่ยผมก็ดูสภาพเขาแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ไหวแล้วโทรมแย่แล้วก็แบบคืออาการมันดูออกอะดำแบบคือไม่มีสภาพความเป็นคนเหลือแล้วตอนนั้นน่ะผมก็ยังไม่ไล่เขาออกก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรเหมือนกัน
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจตัวเองนะว่าทำไมวันนั้นถึงไม่ไล่ออก จริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องไล่ออกเรียกว่าตัดหางปล่อยวัดแล้ว ใช่ เพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้ว เอาไม่อยู่แล้ว แต่ครั้งสุดท้ายผมก็ยังให้โอกาสเขาอีก ผมตัดสินใจบอกว่า จุเอางี้ ในเมื่อเลิกไม่ได้ มันมีทางเดียวแล้ว ผมส่งเขาไปอยู่ที่ถ้ำกระบอก ครั้งสุดท้ายนี่นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยใช่ไหมทำไมผมถึงคิดจะส่งเขาไปถ้ำกระบอกก็เพราะว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาเลิกไม่ได้ ครอบครัวเขาเมียเขาลูกเขาอีก2 คนจะเป็นยังไง ในเมื่อพ่อยังเป็นแบบนี้อยู่ เรียกว่าจบชีวิตแน่ๆทั้งไม่ใช่เขาคนเดียวที่จบนะครอบครัวเขาก็จบชีวิตด้วย ผมต้องดูแลต่ออีก3 ชีวิตที่เหลือ ก็เลยคิดว่าส่งจุไปถ้ำกระบอก ถ้าจุไปโอเค ผ่านได้กลับมาทำงานต่อ แต่ถ้าเกิดไปแล้วอยู่ไม่ได้ก็คือต่างคนต่างอยู่แล้ว อันนี้คือช่วยได้เท่านี้ พอไปถ้ำกระบอกเป็นไงบ้างจุ ก็ ในเล่าประสบการณ์การที่ไปอยู่ถ้ำกระบอกให้ฟังที่เป็นยังไง ไปถึงหลวงตาก็ถามมาทำไม ผมจะมาเลิกเหล้าเลิกยาเสพติดครับ เขาก็ถามว่าใครให้มา บอกว่าเสียให้มาครับ ผมนี่เป็นเมมเบอร์คนสำคัญของถ้ำกระบอกเพราะว่าผมส่งไปหลายคนแล้ว ส่งไปหลายคนแล้ว เอาเป็นว่าเข้าว่าถ้ำกระบอกเนี่ยรู้จักผมทุกคนนะครับนี่ดีกว่าจะเลิกเท่าไหร่ปะ อ่า เลิกตลอดชีวิตครับ อ่าย าเสพติดแต่เหล้าทีแรกยังไม่กล้าพูดบอก อ่า 6 เดือน6 เดือนจะเลิกทำไมวะ6 เดือนหลวงตาบอก2 ปีเขาบอกผมมาแล้ว 2 ปีก็2 ปีครับ เลิกวันแรก ต้องสาบานสิ สาบาน ต้องสาบานเพราะว่าต้องให้ทำสัจจะ ครับสัจจะหน้าโรงศพ อืม หลวงพ่อเขาพาไปสาบานสัจจะ อืม ถ้าไม่เลิกก็มีอันเป็นไป ตื่นเช้ามาก็ทำความสะอาดแล้วก็ไปทำความสะอาดวัดไปทำวัด มันก็ไม่คิดนะครับ เพราะมีอะไรให้ทำ ใช่ครับ มันไม่มี มีกิจกรรมไม่ท ครับทำนู่นทำนี่มีทำอิฐบล็อกทำอะไรหลวงพ่อก็พาไป ำก่อสร้างบ้างอะ ใช่ ไรบ้าง ไปตัดไม้ อืม ทำไปเอาฟืนมา อืม ช่วยหุงข้าวหุงอะไรทีนี้พอหลังๆมาแกก็เริ่มกินยาตัดแล้วครับ ยานี่คือยาของถ้ำกระบอก เป็น ใช่ สมุนไพรกินเพื่อให้อ้วก ใช่ครับ ที่เหมือนในละครเนี่ยเคยดูไหมครับ น้ำพุอ่ะที่เขาตีกลองอ่ะ ใช่ใช่ ตีกลองเสร็จแล้วเขาก็จะมีมานั่งเรียงกันปุ๊บแล้วก็อ้วกใส่ท่ออะ ใช่กินยาก่อนแล้วก็อ้วกออก กินยานี่คือยาเหมือนกับยาขับสารพิษในร่างกาย ใช่ครับ กินประมาณ1 นาทีครับ มันจะรู้ผลมันจะ ตีเล เกิด ย ผลเลยครับ กิน ผมกินประมาณ6 วันติดต่อ 6 วันอ้วกทุกวัน ใช่ครับ ทรมานไหมตอนอ้วก ทรมานครับ ถ้าอ้วกไม่หมด มันจะ ตื่นไปอม ปืดผมมึนหัว อืม เหมือนเราเมาเหล้าค้างอะครับ อืม แบบไปไหนไม่ได้ มันต้องเอาออกให้หมด อืม ก็ดีขึ้น อืม เริ่มปรับสภาพได้ครับ อืม ไปทีแรกก็ง่วงนอนนะตื่นมาเหมือนหลวงตาบอกเขามาปลุกผมก็บอกว่า ผมขอ พักผ่อนก่อนได้ไหมครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาวันแรกครับ ต่อรองเขาอีก ต่อรองไปลองมาหลวงตาก็บอกว่าได้ แต่ว่าต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ ผม ทีนี้พอหลังๆมาผมก็ เห็นพวกคนที่ว่าเขาไปเลิกไปอะไรครับ เห็นเขาหนักกว่าเราอีกตื่นเช้ามาเดินออกมา นอกห้องครับ แบบล้มหัวฟาดพื้น แล้วตายเลย ครับ ร่างกายรับไม่ทัน ใช่ครับ ปรับสภาพไม่ทัน แต่บางคนก็ ด่าพระด่าเจ้าไปทั่ว ไม่สนเลย ครับ จะเอายาอย่างเดียว ใช่ไหมบางคนต้องล่ามต้องมัดนี่เรื่อง ใช่ จริง ครับ เอาขังซอยขังไว้ด้วยครับ แสดงว่าสิ่งที่เราไปอยู่ท่านกระบอกนอกจากที่ไอ้เรื่องยาก็ส่วนหนึ่ง แต่เชื่อว่าอีกอย่างที่ได้จากท่านกระบอกก็คือสติ ใช่ครับ
ใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นคน ใช่ ที่มันแย่กว่าเรา ใช่ เราอยากจะไปถึงจุดนั้นไหมในจุดที่ต้องรัดแขนต้องมัดต้องล่ามโซ่ บางคนเนี่ยพูดง่ายๆนะครับภาษาชาวบ้านคือขี้เยี่ยวก็คือตรงนั้นเลย ใช่ผมนี่ต้องซักกางเกง อืม ล้างก้นให้เขาด้วย เหรอ ครับ อ๋อก็จะได้บุญเหมือนกันนะเนี่ยสรุปแล้วไปอยู่ถ้ำกระบอกกี่วัน 20กว่าวันครับ 20 กว่าวัน ครับ เกือบเดือน ผมก็โทรมาหาเสีย อืม เสียครับ เสียก็บอกว่าทำได้ดังมัน อืม จุ๊บมึงทำได้หรือเปล่าทำใจได้ยัง อยากจะคิดกลับไปหาไหมผมก็บอกเสียว่าไม่กลับครับ อืม ทำใจแล้วครับ อืม เสียก็บอกคือถ้างั้นก็มาทำงาน อืม แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเสียโบ๊ทกับเสียเนา อืม ที่ทำให้ชีวิตผมกลับมา อืม เป็นอย่างนี้นะครับ เขากลับมาจากถ้ำกระบอก เชื่อไหมครับ เป็นคนอีกคนหนึ่งไปเลย เป็นอีกคนหนึ่งไปเลยนะ เป็นคนที่พูดจาคุยกันรู้เรื่อง ครับ จากเมื่อก่อนคุยกันไม่รู้เรื่อง ครับ เอ้ยนี่ไม่ใช่ตลกนี่พูดจริงๆนะ จริงครับจริง คุยไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวแม่งก็ตาขวางเดี๋ยวแม่งก็อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็แบบพูดเรื่องนี้ไปคุยอีกเรื่องนึง คือสมองมันไม่ไหวแล้วตอนนั้นน่ะ ใช่ครับ แต่กลับมาเนี่ยยาไม่เล่น ครับ เหล้าไม่กิน ไม่กิน กลายเป็นคนที่แบบมีสติสัมปชัญญะ100%ตลอดเวลา จากคนที่มีสติบ้างไม่มีสติบ้าง ใช่ครับ บางช่วงคือไม่มีสติเลย แต่ตอนนี้กลับมาเป็น100%ผมก็ดูเขานะ เฝ้าจับตาดูนะครับ ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ก็คือปีกว่าๆแล้ว ครับ ยาเขาไม่เคยมีอีกเลย ผมดูอาการนี่รู้แล้ว สภาพเขาเป็นแบบนี้แหละ ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีมาก ไม่มียาแน่เหล้ามีไหม ไม่มี เหล้าไม่มี อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มาอย่างคือ เขาเลิกสูบบุหรี่ ครับ ปีนี้ใช่ป่ะ วันเกิดของเสียผม วันเกิดเขาสัญญาผมว่าเขาจะเลิกสูบบุหรี่แล้วเขาก็เลิกสูบบุหรี่ ครับ นี่คือสิ่งที่ผมดีใจมากที่ อย่างน้อยๆการให้โอกาสของผม2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ย มันเป็นผล แล้วที่บ้านตอนนี้แฮปปี้ไหม แฮปปี้ เมียลูกเป็นยังไงบ้าง พี่ลูกก็ดีใจครับ พี่น้องผมก็ดีใจที่ผมเลิกได้ อืม แต่ก่อนจากที่เราไปหาพี่หาน้อง เขาไม่เอาผมเลยนะครับ อืม แต่ทุกวันนี้ผมเลิก อืม ทุกอย่างเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกยาเขามีอะไรเขาก็ให้ อืม มีของกินมีอะไรครับ แสดงว่าได้ความรักของครอบครัวกลับ ใช่ คืนมาด้วย พ่อก็กลับมาเหมือนเดิมมา แสดงว่าตอนที่เราติดยาตอนที่เราติดเหล้า ไม่มีใครเอาเลยครับ สังคมรังเกียจ ใช่ครับ ขนาดครอบครัวเรายังไม่เอา ใช่ เลย แต่พอเราเลิกได้ทุกอย่างกลับกลายว่าพลิกชีวิต ใช่ครับ เขาก็กลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง ครับ อาจจะไม่ได้มีเงินมีทองมากมาย อาจจะไม่ได้ร่ำรวย แต่อย่างน้อยทุกวันนี้ก็คือมีความสุข ครับ ถูกไหม ถูกครับ มีความสุขที่ใช้ชีวิตโดยที่แบบไม่ต้องระแวดระวัง ใช่ครับ ไม่ต้องคอยแบบอุ๊ยต้องคอยหลบคอยหลีกคอยอายกับใครใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้แบบเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ใช่ครับ 100%อยากให้จูพูดถึงน้องๆ นักมวยก็ได้ เด็กๆ เยาวชนได้รับชมรายการในวันนี้อยู่เนี่ย ฝากให้น้องๆหน่อยว่า ชีวิตของจูที่ผ่านมามันหนักหนาสาหัสขนาดนี้แล้วเนี่ย จูจะบอกอะไรกับน้องๆได้บ้าง น้องๆที่เป็นนักมวยและเยาวชนอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับยาเสพติดถ้าหลงตัวเข้าไปแล้ว มันจะทำให้ชีวิตเราตกต่ำเงินเราหามาได้ก็จะหมดไปกับมัน คนที่เรารักก็จะเสียไปครับ ครอบครัวก็จะแตกแยก ชีวิตเราก็ไม่มีความสุข ไม่มีผลดีต่อสำหรับเราเลย มีแต่ผลเสียทั้งนั้น เสียสภาพร่างกายสุขภาพก็ไม่ดีแล้วอย่างแรก ครับ เสียอาชีพ ใช่ครับ ที่เราสามารถหาเงินหาทองได้ ครับผม ก็ต้องเสียอาชีพไป เสียคนที่เรารัก ใช่ ครอบครัวแม้กระทั่งคนใกล้ชิดพ่อแม่ยังรังเกียจเราเลย ใช่ครับ สุดท้ายคือถ้าเกิดโชคดีก็รอด ถ้าเกิดโชคไม่ดีก็อาจจะเสียชีวิตได้ ใช่ครับ นะครับนั่นแหละมีแต่คำว่าเสียทั้งนั้น เสียครับ ไม่มีคำว่าได้สักอย่างเดียว ครับ ได้แค่สนุกครึ่งชั่วโมงหนึ่ง ใช่ครับ แต่หลังจากนั้นคือพังทั้งชีวิตนะครับ ใช่ครับ อยากจะทำรายการนี้ให้เป็นรายการที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะเด็กนักมวยครับ เด็กนักมวยรุ่นใหม่ๆ คิดให้ดีทำให้ดี ฟังให้ดี มีเงินมีทองเก็บเอาไว้ ชื่อเสียงมันไม่ได้มีตลอดกาลนะครับ
ชื่อเสียงมันมีช่วงระยะเวลาของมัน เวลาเรามีชื่อเสียงอย่าไปหลงระเริงกับมันทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับจนสุดท้ายบ้านปลายเราจะได้ไม่ลำบากนะครับผมเองก็ต้องขอบคุณจุเหมือนกันที่วันนี้จุกลับมาเป็นเทรนเนอร์ที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องๆช่วยดูแลน้องๆวันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นเทรนเนอร์หลักของพี่ยินดีเลยผมไว้ใจเขาที่สุดคนหนึ่งของค่ายจากคนที่ไม่เคยรู้สึกมีความไว้ใจในตัวเขาเลยเนี่ยจนวันนี้ผมกลายเป็นว่าผมสามารถไว้ใจเขาได้ 100% ว่าเขาสามารถดูแลเด็กๆนักมวยแทนผมได้นะครับเนี่ยคือสิ่งที่ผมดีใจแล้วว่าผมเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งคนจนมาถึงเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตอนอายุ 39 ปี ครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะช้าไปหน่อย แต่แม่ก็ไม่ได้สายเกินไปเว้ย ใช่ครับยังไม่สายครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการแก้ตัวและปรับปรุงตัว ครับ นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในการยีดีแมนทอล์กในวันนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องยีดีแมนทอล์กด้วยนะครับ EP ต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องราวของใครอย่างไรติดตามกันตอนหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ